สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับก็ตอนนี้อยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็เราตรวจสอบดูในส่วนของเจ้าตัวเมนบอร์ดนะครับตัวนี้เป็นลักษณะบอร์ดเดี่ยวนะครับแต่ว่าใช้เจ้าแผงตั้งแบบนี้นะครับแผงตั้งนะลักษณะก็มีร่องรอยการซ่อมการถอดมาแล้วนะครับลักษณะนี้นะก็เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับอันดับแรกคือเราปลดชุดเจ้าตัว power นี่ออกก่อนเลยนะครับชุด IGBT นะที่อยู่ในแผ่นระบายความร้อนตรงนี้นะครับปลดออกก่อนนะครับเสียไม่เสียไม่ต้องคิดถึงนะครับคือปลดไปก่อนเราก็มาลำดับการซ่อมก่อนลำดับการซ่อมคือ1เช็คไฟก่อนว่าชุดสวิตชิ่งเนี่ยทำงานได้ไหมนะครับถ้ามีไฟออกแล้วแผงตั้งเนี่ยมีส่งสัญญาณ PWM ออกมาไหมนะครับผลิตสัญญาณพันออกไหมเป็น IC เบอร์ไหนนะครับเท่าที่มองนี่เป็น IC SG3525 นะครับก็เป็นบอร์ดแผงตั้งทั่วไปนะถ้าบอร์ดนี้เสียเราก็ใช้แผงใหม่เลยก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้นะนี่มีตัวมี 4688 ด้วยอยู่ข้างในนะครับผมเดาๆดูนะอาจจะเป็นไดร์อยู่ข้างในนะครับอาจจะใช้แผงไม่ได้ต้องใช้แผงนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงไหนอีกประมาณนี้ก่อนนะครับดูสัญญาณดูไฟก่อนนะถ้าได้เราค่อยมาประกอบชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเรามาลงมือซ่อมกันนะครับแต่ว่าก่อนซ่อมเดี๋ยวเรามาแยกส่วนประกอบก่อนนะครับว่าตรงไหนเป็นชุดไหนภาคไหนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เห็นเป็นสายดำสายแดงตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับไฟ220โวลต์เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าตรงนี้ก็จะเป็นชุดรีเลย์ชุดวงจรซอฟต์สตาร์ทนะครับแล้วก็จะมี IC นะครับเราก็ส่องดูก่อนอันนี้ IC 7805นะครับตรงนี้อาจจะส่งไปเลี้ยงหน้าจอก็เป็นได้นะครับแล้วก็ไฟ220โวลต์เนี่ยจะวิ่งมาที่ไดโอดบิตอันนี้คือไดโอดบิตนะครับเราก็พลิกดูจะมี4ขาอย่างนี้อันนี้คือไดโอดบิตครับจากนั้นไดโอดบิตเนี่ยก็จะเรียงกระแสจากไฟ220โวลต์มาเก็บที่คาปาซิเตอร์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นไฟกระแสตรงแล้วก็จะอยู่ประมาณสัก300กว่าโวลต์นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ส่งเข้าชุดสวิตชิ่งดูยังไงว่าเป็นสวิตชิ่งก็คือก็จะเป็นตัวหม้อแปลงสีเหลืองๆตัวนี้เราก็จะมี IC ตัวนี้ด้วยนะครับ IC ตัวนี้น่าจะเป็น LNK นะครับเป็นสวิตชิ่งนะสวิตชิ่งก็จะส่งออกไฟมาด้านนี้ครับส่งไฟมาด้านนี้อาจจะเป็นไฟ15โวลต์24โวลต์นะครับหรือว่า12โวลต์ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ส่งมาเลี้ยงตรงนี้เท่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็นแผง SG3525 จะจ่ายไฟ15โวลต์ครับแต่ว่าจะต้องส่งมาเลี้ยงตัว IGBT นะครับเพราะฉะนั้นความถี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก40กว่ากิโลเฮิรตซ์นะครับไม่ใช่เป็นความถี่100กว่า K นะแล้วก็เจ้าตัวหม้อแปลงเหลืองๆตัวนี้หม้อแปลงเหลืองตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเกนไดครับก็จะไดสัญญาณส่งสัญญาณมาที่ชุดนี้นะครับหรืออาจจะเป็น300ต่อ1ผมไม่แน่ใจนะจะเป็นอะไรนะครับหม้อแปลงเกนไดด้านนี้ก็มีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรอาจจะเป็นหม้อแปลง300ต่อ1ก็ได้นะครับ300ต่อ1คือถ้าเกิดมีอะไรระเบิดอะไรช็อตก็จะส่งรายงานกลับมาตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้เป็นหม้อแปลงเกนไดแล้วคราวนี้สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือชุด IF นะครับถ้าเป็นแผงตั้งก็จะมี IF เข้ามา IF นี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเป็นไดตรงนี้ได IF อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็น IC 4688นะครับตัวนี้ก็จะรวมความพิเศษนิดนึงก็จะเป็นแผงตั้งIC SG 3525แล้วก็เป็น CA 3140น่าจะใช่เบอร์นี้นะจากนั้นเมื่อขับสัญญาณได้แล้วเนี่ยก็จะส่งมาผ่านไดตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นไดตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์แล้วก็ส่งออกมาประมาณ8-9โวลต์ครับเราต้องมาตรวจเช็คก่อนว่า IC ตัวเนี้ยมีสัญญาณพันออกไหมแล้วก็ไดตัวนี้มีสัญญาณพันออกไหมนะครับก็เดี๋ยวดูเอกสารกันคราวนี้ในส่วนของเอกสารนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นแผงตั้งที่เราเห็นมาตรฐานทั่วไปถ้าเป็น SG 3525ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็เป็นแผงตั้งแบบ UC นะครับแต่ของเราจะเป็นแผงตั้งแบบนี้แต่ก็จะไม่ใช่แบบนี้โดยตรงแต่ IC ที่เหมือนกันคือ SG 3525 CA 3140แต่ตัวใดไม่มีครับคราวนี้ตัวใดไม่มีนะตัวใดไม่มีคราวนี้ตัวใดที่เป็น IC เล็กๆดำๆเนี่ย 4688นี่ไม่มีครับพอไม่มีเสร็จเนี่ยก็จะมาเปิดมาด้านนี้ครับก็จะเป็นลูกผสมระหว่างลักษณะนี้ครับเนี่ยลักษณะนี้แทนนะอันนี้ก็เป็น IC SG 3525นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น IC ได 4688นะครับ4688นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อะแดปเอานะครับประยุกต์ใช้งานแบบตัวนี้นะอันนี้เหมือนกันเลยเป็น IC SG 335ส่งออกมาก็จะผ่านชุดไดชุดวงจรไดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาอยู่ที่ IC 4688นะครับซึ่ง IC เขาจะมี4ขาเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นะครับตามรูปนี้นะตามรูปนี้เลยนะครับเนี่ยวงจรไดก็คือวงจรตัวนี้นะครับผมขยายแล้วนะประมาณนี้นะ IC SG ก็คือ IC ตัวนี้ 4688ก็คือเจ้า2ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีไฟเลี้ยงขาที่3จะต้องมีไฟเลี้ยง15โวลต์ส่งมานี่15โวลต์ขานี้ก็15โวลต์สัญญาณจะเข้าที่ขา4สัญญาณเข้าขา4เพราะเวลาออกจะต้องออกที่8โวลต์ถึง9โวลต์ครับเรารู้หลักการแล้วเราก็เช็คเลยครับคราวนี้เราก็เช็คเลยเราเช็คสัญญาณเอาพุทออกได้เลยเนี่ยสัญญาณเอาพุทตรงนี้ครับสัญญาณเอาพุทตรงนี้นะไอ้4ขาเนี่ยไอ้4ขาแล้วเขาจะจ้ำออกมาเพราะฉะนั้นเขาอยู่ตรงไหนคราวนี้นี่เลยครับเนี่ยสัญญาณนี้นะเนี่ยสัญญาณนี้ครับสัญญาณนี้นะเข้าด้านนี้เข้าด้านนี้ออกด้านนี้ออกด้านล่างนี้นะครับออกด้านล่างตรงนี้นะเราก็ใช้โอห์มปี๊ดครับวัดเลยลองใช้โอห์มปี๊ดวัดดูว่าเขาจะออกที่พินที่เท่าไหร่ตรงนี้จะมีความยากในการซ่อมนี่แหละครับพื้นที่ยากในส่วนของพื้นที่นะผมก็จะเอามิเตอร์แตะที่ขานี้ครับแตะที่ขานี้นะแตะที่ขานี้ขาออกตรงนี้แหละแล้วก็รูดเลยครับรูดว่าเขาจะต่ออยู่ที่ตรงไหนเขาต่อตรงไหนนะเนี่ยเขาต่ออยู่ตรงนี้ครับเขาต่ออยู่1ไอ้นี้มีช่องว่างนะเขาต่ออยู่1 2 3ด้านนี้อันนี้คือจุดออกของตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยจุดออกตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้วนะครับแล้วก็แต้มไว้นะครับ1 2 3ประมาณนี้นะตัวนี้ก็เดาเหมือนกันเราก็เดาเลยว่าถ้าตัวนี้เป็น3ตัวนี้ก็น่าจะเป็น3 1 2 3เหมือนกันครับลองดูนะลองดูใช่ไหมจะยากอยู่ตรงนี้แหละครับเขาแปะ1 2 3เหมือนกันครับเหมือนกันเลยมันจุดออกเราได้แล้วจุดออกของสัญญาณเราก็จะเราจะทำการวัดไฟนะครับวัดไฟนี่ก็จะวัดยากข้างล่างวัดยากเราก็วัดตรงนี้ขา8 SG 325ต้องมีไฟ 4.8 โวลต์ถ้ามีก็แสดงว่าทุกอย่างครบครับประมาณนี้นะเราก็มาวัดจุดออกตรงนี้เลยมีสัญญาณไหมประมาณ9โวลต์ครับตรงนี้ต้องได้9โวลต์ตรงนี้ต้องได้ประมาณ11-12โวลต์ขาที่3ต้องได้15โวลต์ประมาณนี้ครับหลักการเขาเราก็วัดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนวัดนะคราวนี้ก่อนวัดสิ่งสำคัญเราจะใช้กราวตรงไหนคราวนี้หลายคนหากราวไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยดูกราวตรงไหนได้นะดูกราวตรงไหนได้แผงตั้งนะครับแผงตั้งซ้ายสุดจะเป็นไฟเข้าขวาสุดจะเป็นกราวเอากราวตรงนี้นะครับกราวตรงนี้ก็จะจับยากนะคราวนี้เรามาดูที่ตัวนี้คือ IC 78057812ตัวถังตรงนี้เขาเป็นกราวครับเราลองเช็คดูเนี่ยเขาปี๊ดหากันเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือกราวนะนี่คือกราวตัวนี้อาจจะเป็นไฟไปเลี้ยงพัดลมตัวหนึ่งจะต้องมีกราวเนี่ยตัวนี้เป็นกราวตัวนึงเป็นไฟเนี่ยตัวนึงเป็นกราวตัวนึงเป็นไฟผมจะใช้กราวตรงนี้ครับการหากราวนี่ก็สำคัญนะครับสำคัญนะบางคนไม่รู้จะแตะกราวตรงไหนแต่กราวตรงคาปาซิเตอร์ 40 โวลต์นี้ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นคนละกราวไฟเข้านะครับพูดง่ายๆตัวนี้เป็นกราวไฟออกก็จะกราวเย็นอะไรประมาณนี้นะครับผมจับที่กราวอย่างนี้แล้วนะวัดโวลต์ครับคราวนี้เราตรวจสอบก่อนว่ามีไฟไหมมีไฟมาเลี้ยงไหม1เราฟังเสียงที่รีเลย์ว่ารีเลย์ทำงานไหมดังต๊อกแต๊กอะไรไหมนะครับ2วัดไฟที่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะวัดไฟแถวนี้ก็ได้ผมจะวัดไฟที่ขา8เลยนะครับถ้าขา8มีก็โอเคขาอื่นก็น่าจะมีมานะครับเราก็รัดอย่างนี้ไปเลยนะครับลองดูนะผมต้องใช้แว่นหน่อยนะครับมิเตอร์ก็พอจะเห็นนะเปิดเลยครับเปิดแล้ว1ฟังเสียงรีเลย์ทำงานไหมนะครับ3 2 1รีเลย์ทำงานนะอาจจะได้ยินในกล้องนะครับอาจจะไม่ได้ยินผมวัดที่ขา8เลยครับขา8นะแตะเข้าไปขา8 SG 325มีไฟ 4.8 โวลต์ครับแสดงว่านอกนั้นผ่านครบหมดเลยนะครับเราก็จะสรุปประมาณนี้จากนั้นเราวัดที่จุดออกครับจุดออกของตัวนี้ก็คือขาที่3 1 2 3จากนั้นไฟประมาณ8โวลต์9โวลต์
อันนี้ได้ครับมีสัญญาณพันออกละ8-9 โวลต์ตรงนี้อีกครับ1 2 3 8ต้องได้8 โวลต์9 โวลต์นะแต่ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้ได้ประมาณ5 โวลต์มีปัญหาครับ IC ตัวนี้อาจจะมีปัญหาเราลองวัดดูครับ2ตัวนี้เทียบกันตัวนี้นะตัวนี้สัญญาณเข้า12 โวลต์สัญญาณเข้านะอันนี้สัญญาณเข้าไหมสัญญาณเข้าน้อยครับตัวนี้สัญญาณเข้า11-12 โวลต์เหมือนกันไฟเลี้ยงครับไฟเลี้ยง15 โวลต์ตัวนี้ไฟเลี้ยงได้เท่าไหร่ไฟเลี้ยงก็ประมาณ14-15 โวลต์แต่ไฟออกเขานี้ไฟออกเขาออกน้อยครับไฟออกจะต้องออกอยู่ที่8-9 โวลต์ก็แสดงว่า IC ตัวนี้มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาทำยังไงคราวนี้ก็ต้องมาตรวจสอบต้องเปลี่ยนดูหรือว่าต้องตรวจสอบครับสุดท้ายคือยกแผงนี้ออกก่อนค่อยว่ากันครับพอยกแผงนี้ออกเสร็จเราก็มาไล่ไฟดูนะครับไล่ไฟว่าตรงไหนไฟเขาใช้อะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนบอกว่าเนี่ยตัวนี้ขาแรกนี่เป็นไฟเข้า15 โวลต์เนี่ยเป็นไฟ15 โวลต์ไฟเข้า15 โวลต์ครับแล้วก็ไฟตรงนี้ป้อน15 โวลต์แล้ว IC ตัวนี้ใช้ไฟเท่าไหร่15 โวลต์ก็อาจจะต้องจ้ำขาหรือว่าเปลี่ยน IC ตัวนี้แล้วมาประกอบอีกรอบหนึ่งก็จะมีความยุ่งยากแบบนี้แหละครับตัวนี้นะก็จะทำให้ปิ้นเละนะซึ่งเจ้าของก็ทำมาแล้วก็ค่อนข้างจะเละครับค่อนข้างจะเละนะเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเละเหมือนกันก็หนักใจอยู่เหมือนกันครับต้องเอาตัวนี้ออกอีกรอบครับเอาออกเราอาจจะใส่ซ็อกเก็ตนะถ้าใส่ได้ก็ใส่นะครับถ้าใส่ซ็อกเก็ตเราอาจจะต้องเปลี่ยนขาตัวนี้ให้ยาวขึ้นตัวนี้เปลี่ยนขาตัวนี้ให้ยาวขึ้นจะดีกว่านะครับใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปแล้วก็เสียบขาเข้าไปจะง่ายกว่าในการซ่อมประกอบของเรานะโอเคครับเดี๋ยวถอดแผงนี้ออกนะโอเคครับมาต่อกันนะครับคราวนี้ผมก็ถอดแผงนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนขาเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้ขาที่ยาวขึ้นนะครับก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบแผงกันนะครับแผงตัวนี้ก็มีความพิเศษเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับเขาก็จะใส่ตัวไดร์มานะครับเป็น4688ตัวนี้นะซึ่งเราก็ดูเอกสารนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับเจ้า4688ก็คือ IC ตัวนี้นะครับ1ตัว2ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทดสอบก็คือว่า IC ตัวนี้ขาที่3เนี่ยเขาจะได้ต้องรับไฟ15 โวลต์นะครับประมาณนี้นะ15 โวลต์นะครับแล้วก็ VCC 15 โวลต์ส่วน12 โวลต์นี่เป็น Input นะครับ Input นี่ก็จะส่งมาจาก IC SG 325จะส่งประมาณสัก 5-6 โวลต์ผ่านวงจรไดร์พอผ่านวงจรไดร์เสร็จเนี่ยขา4เนี่ยจะมีไฟประมาณสักเกือบ12 โวลต์11 กว่าหรือ12 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับวันสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ1ป้อนไฟให้ IC SG 325ที่ขา15นะครับแล้วก็4688เนี่ยที่ขา3 15 โวลต์15 โวลต์นะครับซึ่งอยู่ตรงไหนคราวนี้ตามมาตรฐานเลยนะครับตามมาตรฐานเลย IC ขานี้นะครับขานี้จะเป็นไฟบวกนะครับ12 โวลต์หรือ15 โวลต์แล้วแต่บอร์ดนะอันนี้บอร์ดนี้15 โวลต์นะครับแล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นกราวนะครับขวาสุดเป็นกราวเราก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าเป็นกราวไหมขาสุดนะขาสุดนี่เราก็เช็คตรงนี้ครับแล้วก็ขา12ของ SG 325เป็นกราวนะครับอันนี้9อันนี้8 9 10 11 12เราก็เปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ12เป็นกราวนะขา12กับตัวนี้เป็นกราวคราวนี้ไฟบวกครับไฟบวกคือขานี้บวก15 โวลต์จะต้องต่อกับขา15ของ SG นะครับอันนี้ก็จะเป็น8 9 10 11 12 13 14 15นี่ครับ15นะแล้วก็ขาที่3ครับขาที่3นี่ก็จะต่อไฟบวก15 โวลต์แต่ว่าเราเช็คจากตรงนี้ก็จะไม่ได้เพราะว่าเขารับไปที่บอร์ดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมเอาตะกั่วบัตรคีย์แตะไว้แล้วตรงนี้นะอันนี้คือขา3ตัวนี้ก็จะเป็นขาที่3นะครับขาที่3แล้วของ IC ก็จะเป็นตัวนี้ครับก็จะเป็น1 2 3นะอันนี้คือขาไฟเข้านะมันไฟเข้าจะมีอยู่1ตัวนะครับ2ตัว3ตัวแล้วก็กราวประมาณนี้นะครับเท่าที่เราตรวจสอบในเบื้องต้นนะผมก็จะบัตรคีย์เลยนะครับอันนี้หาที่มาที่ไปให้กับทุกคนได้ดูที่มาที่ไปนะครับเวลาที่เราทดสอบเราก็ต้องลองประมาณนี้ครับลองป้อนไฟถ้าไม่ได้ก็ต้องรอไปอีกว่าเขามีเงื่อนไขอะไรนะครับก็ลองทำไปทีละตัวบางทีเราอาจจะต้องป้อนตัวอื่นอีกนะครับแต่ตอนนี้
เจ้าตัวแผง SG โดยธรรมชาติเขานี่ป้อนไฟบวก12โวลต์นะครับ12โวลต์แล้วก็กราวตรงนี้ลบตรงเนี้ยก็จะทำงานเลยนะครับประมาณนี้นะก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรผมก็เลยลองก่อนลองตามนี้ก่อนนะครับประมาณนี้นะอันนี้คือไฟที่เราวัดนะครับคราวนี้ต่อมาผมก็จะป้อนไฟ15โวลต์เข้าไปนะครับนี่คือ15โวลต์นะแล้วก็ต่อเข้ามาตรงนี้ครับเอา15โวลต์ต่อตรงนี้เลยประมาณนี้นะกราวนะครับกราวอยู่ตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะเปิดครับคราวนี้15โวลต์นะปรับมิเตอร์ครับแล้วก็กราวของตัวนี้นะครับลองดูนะครับ15โวลต์นะคราวนี้เราเช็คเลยครับเราจะเช็คที่เอาพุทเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเช็คที่ขา8ก่อนขา8มีไฟ 4.8 โวลต์นะครับขา15ครับขา15ได้ไฟขา15ได้ไฟ15โวลต์ครับประมาณนี้นะมาเรียบร้อยนะครับต่อมาครับขา10ขา8 9 10 11ขา11มีไฟ 5.5 อันนี้คือขาสัญญาณออกนะครับ11 12 13 14มีพันออกนะครับอันนี้ SC ทำงานสมบูรณ์แล้วมีพันออกจากนั้นเนี่ยเขาจะส่งมาที่ขานี้ครับขา4ตรงนี้ขา4ตรงนี้ประมาณ11 ถึง 12 โวลต์นะอันนี้สัญญาณพันครับมาแล้วสัญญาณพันนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณพันอีกขาหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะขา3ครับที่ผมบอกว่าจะต้องมีไฟเลี้ยงอยู่ประมาณ15โวลต์นะขา3นะครับลองดูครับขา3คือขานี้ครับ15โวลต์นะเนี่ยเข้ามาแล้วนะอันนี้ก็คือ15โวลต์ขา3ชุดออกครับคราวนี้ชุดออกเนี่ยเราวัดตรงนี้ได้8-9โวลต์แต่ตัวนี้ไม่ได้ลองดูก่อนนะจะเป็นยังไงคราวนี้ชุดออกก็วัดไปเลยครับวัดขาไหนก็ได้นี่ได้ 8.8 โวลต์สัญญาณพันออกปกตินะครับตัวนี้นะคราวนี้ตัวนี้ก็ออก8โวลต์เท่ากันแสดงว่า IC ไม่เสียครับแต่ไปอยู่ในบอร์ดเนี่ยใช้งานไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่บอร์ดนี่ใช้งานได้นะคราวนี้วัดเป็นสัญญาณพันดูครับลองวัดดูนะกดมาที่ตรงนี้นะครับออริโสโคปนะลองวัดสัญญาณดูครับขาที่8 9 10 11เนี่ยสัญญาณพันออกนะครับขา11นะอันนี้ขา11ขา11ขา14นะครับสัญญาณพันออก14ประมาณนี้นะอินพุตมาครับอินพุตมาอันนี้คืออินพุตนะขา3อันนี้ก็ขา3เนี่ยสัญญาณพันมานะครับประมาณ47กิโลเฮิรตซ์เป็น IGBT นะครับ 47K นะความถี่ 47K นะครับคราวนี้สัญญาณออกครับสัญญาณออกเขาก็จะขับให้แรงขึ้นนะอันนี้ตัวเล็กนะอันนี้ตัวใหญ่ขยายขึ้นแล้วก็อันนี้สัญญาณเข้าจะนิดเดียวครับสัญญาณออกจะใหญ่ขึ้นจะกว้างกว่าแล้วก็ใหญ่ขึ้นสัญญาณออกด้านนี้ครับออกเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอะไรออกขาไหนคราวนี้เราก็ไล่ดูอาจจะออกพินนี้ดับไปแล้วสงสัยแบตอาจจะหมดครับไม่ได้ชาร์จนานละคราวนี้ก็ออกพินนี้ไหมโอเคแบตผมหมดนะเรียบร้อยนะครับคือสัญญาณออกเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบดูครับคราวนี้ผมใส่พินเฮดเดอร์ไม่ได้ครับเพราะว่ามันสั้นมากเลยมันมีปัญหานะครับก็คงต้องบัตรกรีตรงๆนะครับบัตรกรีตรงๆถ้าไม่ได้ก็ปวดหัวเหมือนกันก็ต้องลองบัตรกรีก่อนนะครับส่วนมากก็น่าจะบัตรกรีไม่ได้นะครับมีปัญหาโอเคนะครับเดี๋ยวลองบัตรกรีแล้วก็ไล่สัญญาณดูครับคราวนี้หลังจากที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมก็ต่อขาเสร็จนะครับต่อขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บัตรกรีทุกอย่างนะครับคราวนี้สัญญาณก็จะออกในขานี้นะครับ1 2 3ตรงนี้นะครับขานี้นะแล้วก็1 2 3ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ไหมคราวนี้ก็เปิดเลยนะครับเปิดมาเรียบร้อยนะครับก็มีสัญญาณแล้วคราวนี้ลองวัดไฟดูครับวัดไฟขาที่1นะครับขาที่1ได้15โวลต์นะ15-16โวลต์นะครับแล้วก็ขาในอีกโอเควัดไฟออกเลยนะครับตรงนี้คือสัญญาณออกมานะสัญญาณออกมาได้อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่9โวลต์นะครับประมาณนี้นะโอเค9โวลต์นะครับ9โวลต์นะแล้วขาที่3ตรงนี้นะครับ1 2 3ด้านนี้นะวัดรับอย่างนี้นะครับก็ประมาณ9โวลต์เรียบร้อยครับสัญญาณพันออกเรียบร้อยนะใช้งานได้แต่ว่าเดี๋ยวใช้ออสซิลโลสโคปจับสัญญาณดูอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวลองดูนะสโคปก็เพิ่งไปชาร์จแบตนะครับได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูที่ช่องนี้นะครับปึ๊ดเข้าไปสัญญาณมาแล้วนะ47กิโลเฮิรตซ์นะครับประมาณนี้นะสัญญาณออกแล้วนะแล้วก็1 2 3ตัวนี้นะครับก็เท่ากันนะครับประมาณ47กิโลเฮิรตซ์นะอาจจะไม่สวยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าตัวเล็กนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะน่าจะพอได้อยู่นะครับวัดสัญญาณเข้าไปนะครับโอเคต่อมาครับเราก็มาวัดสัญญาณพัดในส่วนของชุดเกจไดร์นะครับที่ผ่านหม้อแปลงเกจไดร์ขยายมาเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ดูเป็นไงครับเปิดนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับขาเกจอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ตรงนี้โอเคสัญญาณมานะครับประมาณ40เท่าไหร่วัดในออสซิลโทสได้36ลองดูนะครับความถี่ตกลงนะความถี่เท่ากันไหมลองดูครับลองดูก่อนตรงนี้ได้47กิโลเฮิรตซ์นะครับอันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้30นะครับทำไมความถี่ไม่ได้เท่ากัน34 30ได้แล้ว47ก็มี44ก็มีลองดูก่อนนะครับโอเคความถี่ประมาณเท่านี้นะครับอันนี้47อันนี้40 41 42 37โอเคความถี่ก็มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ดูบ่อยนะครับคราวนี้ความถี่มานะครับเป็นหม้อแปลงเกจไดร์ไม่ขาดอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราวัดความต้านทานระหว่างคา1กับคา3ก่อนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็สำคัญครับเพราะว่าเราซ่อมมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมาใส่แป๊บเดียวระเบิดตุ้มนะครับเพราะว่าขาเกจพวก R พวกอะไรนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้ตามนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่30โอห์มนะครับ30โอห์มนะมิเตอร์อาจจะไม่นั่นอยู่ที่30โอห์มนะครับแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ขาเกจกับขา1กับขา3นะครับ30โอห์มพวก R พวกอะไรไม่ขาดนะครับความต้านทานเท่ากันแต่ว่าเดี๋ยวผมดูคาปาซิเตอร์ตัวนี้ก่อนความถี่แปลกๆอยู่นะครับอาจจะค่าเสื่อมหน่อยนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว IGBT แล้วก็ทดลองกันดูครับคราวนี้โอเคครับเรามาลองทดสอบกันดูนะครับหลังจากที่ติดตั้งตัว IGBT 1ตัว2ตัวเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะระเบิดเลยไหมเพราะว่าผมยังแปลกๆจะอยู่ว่าเหมือนกับมีอุปกรณ์ตรงนี้ที่หายไปนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับเหมือนมีขาอุปกรณ์ไว้อยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเปิดแล้วระเบิดเลยก็มาซ่อมกันใหม่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะ IGBT ก็เป็นตัวเดิมที่เขาให้มานะครับวัดแล้วก็ไม่เสียนะไม่เสียไม่ช็อตอะไรนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนเปิดรอบนึงแล้วก็ปิดนะครับลองดูนะ3 2 1โอเคนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วก็ติ๊กนะครับแล้วก็ทำงานได้ก็ลองวัดตรงนี้ดูนะครับเปิดปั๊บแล้วก็ดับเลยนะครับโอเคมีไฟออกนะเมื่อกี้มีไฟออกอยู่เป็นไฟลบไฟบวกอยู่ตรงนี้นะครับเราลองดูเปิดเลยครับคราวนี้อีกรอบนึง3 2 1เปิดแล้วครับไม่ระเบิดอะไรลองดูครับได้เท่าไหร่ออก65โวลต์นะครับออก65โวลต์75นะ75ก็โอเคถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องลองต่อหลอดไฟดูแล้วก็ต้องลองไปประกอบแล้วก็เชื่อมดูครับคราวนี้จะระเบิดไหมเพราะว่าถ้าเป็นบอร์ดเดี่ยวก็มีหลายขั้นตอนประมาณนี้ครับก็อาจจะลุ้นๆกันอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมบอร์ดเดี่ยวสักเท่าไหร่ลองดูครับตรงนี้เอาไฟเข้ามาด้านนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสายตรงไหนนะครับลองดูเปิดแล้วหลอดไฟติดก็โอเคนะครับ3 2 1โอเคติดแล้วนะครับต่อไปผมก็จะประกอบครับแล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่ผมประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้นะโฉมหน้านะครับก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับลองเลยครับ
จะเป็นยังไงนะลุ้นๆกันหน่อยนะครับอาจจะเปิดแล้วตุ้มเลยก็ได้นะ3 2 1โอเคทำงานได้นะครับก็มีวงจรซอฟต์สตาร์ทเปิดไปก็ประมาณสัก3-4 วินะครับถึงจะทำงานนะคราวนี้ทดลองเชื่อมกันดูครับตัวเลขต่ำสุดที่หน้าจอตอนนี้อยู่ที่52นะครับต่ำสุดนะอันนี้ก็เขียนว่า ALC 300ปรับสูงสุดเนี่ยปกติตัวนี้ตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณสัก300นะครับอันนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องปล่อยไปในส่วนที่ส่วนไหนเราทำได้นะครับลองเชื่อมดูก่อนนะคราวนี้จะเป็นยังไงนะอาจจะระเบิดตู้มเลยไหมอันนี้ต่ำสุดนะครับลองดูนะครับก็เชื่อมได้นะครับไม่ระเบิดนะอาจจะเบาๆติดนะครับประมาณนี้นะติดนะไว้ตรงกลางเลยครับคราวนี้ลองดูนะโอเคก็สามารถเชื่อมได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมก็จะทดลองเชื่อมอีกสักพักให้หมดทูบนะครับหลังจากที่ผมทดลองเชื่อมไปได้ประมาณสัก1 ทูบนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็มาสรุปกันหน่อยนะครับคราวนี้นะสรุปแล้วอะไรเสียบ้างนะครับอะไรเสียบ้างถ้าดูตามในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับเจ้าตัวแผงตั้งนี้ก็ปกตินะก็อาจจะบัตรกรีมาไม่ดีนะครับผมก็เปลี่ยนเจ้าตัวพินเฮดเดอร์ไปนะครับพินเฮดเดอร์นะจากนั้นก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับอาจจะบัตรกรีไม่ดีนะในส่วนของเจ้าตัวไดร์นะครับเกจไดร์นะผมก็เปลี่ยนคาปาซิเตอร์ไปตัวหนึ่งเพราะว่าสัญญาณ2ข้างนี้มาไม่เท่ากันนะครับเพราะประมาณ47กิโลเฮิรตซ์แต่อีกข้างหนึ่งก็ขึ้นลงนะครับก็เลยเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวนี้ไปนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเสียเพราะตัวนี้ไหมนะครับแต่ก็เปลี่ยนไปแล้วสรุปแล้วก็เปลี่ยนอะไรบ้างก็เปลี่ยนคาปาซิเตอร์คู่นี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวแผงตั้งนี้ก็เปลี่ยนพินเฮดเดอร์ไปนะครับก็เท่านั้นเองนะครับเปลี่ยนเป็นพินเฮดเดอร์ประมาณนี้นะพินที่ยาวขึ้นเท่านั้นเองครับแล้วก็ไล่บัตรกรีใหม่เท่านั้นเองอาจจะบัตรกรีไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เท่านี้ครับเครื่องนี้นะก็ประมาณนี้นะก็น่าจะอยู่ที่การบัตรกรีตรงนี้แล้วก็คาปาซิเตอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับพอได้เป็นแนวทางสาระแล้วก็วิธีการตรวจซ่อมนะครับสวัสดีครับ